สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำในการเปลี่ยนสายแพรนะครับหรือสาย Coaxial ให้กับ Nebula Pro เปลี่ยนสายใหม่ยาวกว่าเดิมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเริ่มต้นจากไขน็อตหกเหลี่ยม 1.5 ตัวนี้ออกนะครับส่วนอีก4ตัวด้านบนไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับเมื่อขันน็อตออกเสร็จแล้วงัดคลิปล็อกสายออกงัดด้านซ้ายและด้านขวาเบาๆนะครับสายก็จะหลุดออกมาเองนำสายใหม่มาใส่แทนของเก่าค่อยๆกดให้ลงล็อกจากนั้นเอาคลิปใส่กลับคืนเหมือนเดิมนะครับในส่วนของตัวกล้องนะครับทำเหมือนเดิมเช่นกันไขน็อตทั้ง4ตัวออกเอาฝาออกนะครับจะเห็นสายแพรลักษณะแบบนี้นะครับค่อยๆเอามือแงะออกนะครับนำสายใหม่มาใส่แทนที่สายเก่าได้เลยครับกดลงไปเบาๆนะครับตรวจสอบให้แน่ใจว่าเข้าที่เรียบร้อยโดยการย้ำอีกครั้งนะครับแล้วก็ประกอบคืนเหมือนเดิมเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนสายแพรใช้เวลาไม่นานประมาณนี้ครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาไปลงลำดูขอบคุณครับ